วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์ที่มืดมนและน่ากลัวที่สุดในยุคกลางเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานแต่มันคือความจริงที่ผู้คนนับหมื่นจะต้องเผชิญและจบชีวิตลงด้วยความกลัวความเชื่อและอคติทางสังคมและเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าในครั้งนี้ก็คือการล่าแม่มดเมื่อเราพูดถึงการล่าแม่มดหลายคนคงนึกถึงยุคกลางที่เต็มไปด้วยความงมงายคฤหาสน์เก่าๆกับหญิงชราที่ถูกกล่าวหาว่ามีเวทมนต์แต่หากดูจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วเหตุการณ์ล่าแม่มดครั้งใหญ่และรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในปลายยุคกลางในช่วงปีคศ 1450 ถึง 1750 ช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัวนี้ได้ฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปกว่า 60,000 คนด้วยตัวเลขมหาศาลนี้ทำให้ประวัติศาสตร์หน้านี้กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของยุคกลางในยุโรปเดิมทีการใช้เวทมนต์หรือไสยศาสตร์ในสังคมยุโรปยุคแรกๆไม่ได้มองว่าเป็นภัยร้ายแรงและในศาสนาจักรยุคแรกๆก็มองว่าความเชื่อในเวทมนต์เป็นบาปและเป็นอาชญากรรมที่สามารถจัดการได้ด้วยกฎหมายทั่วไปแต่เมื่อเวลาผ่านไปโดยเฉพาะช่วงปลายยุคกลางความเชื่อก็เริ่มเปลี่ยนไปโดยมีนักบวชและนักกฎหมายเริ่มตีความว่าเวทมนต์ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของการกระทำผิดธรรมดาอีกต่อไปแต่มันคือการทำสัญญากับปีศาจเป็นการนอกรีดและเป็นการทรยศต่อพระเจ้าและศาสนาจักรความคิดนี้ยกระดับความผิดให้ร้ายแรงอย่างมหาศาลจากเพียงคนธรรมดาที่ใช้สายเวทเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่กลับถูกมองว่ากลายเป็นศัตรูของพระเจ้าผู้สมรู้ร่วมคิดกับซาตานและสมควรถูกกำจัดอย่างไร้ความปราณีและยังมีความเชื่อที่ว่าแม่มดสามารถสาปคนให้เจ็บป่วยล้มตายได้และยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นสัตว์ต่างๆเช่นแมวดำนกฮูกจนกระทั่งแนวคิดเรื่องแม่มดได้รับการผลักดันอย่างมากจากงานเขียนที่มีชื่อว่า Marius Smell Lerfakellum หรือที่รู้จักกันว่าค้อนของแม่มดเขียนโดยนักบวชชาวเยอรมันที่มีชื่อว่า Heinrich Kramer ในช่วงที่คศ 1486หนังสือเล่มนี้เป็นเสมือนคู่มือในการไต่สวนแม่มดโดยในหนังสือได้อธิบายถึงธรรมชาติของแม่มดวิธีระบุตัวตนและการจับกุมพวกเขารวมไปถึงขั้นตอนในการไต่สวนและลงโทษอย่างเป็นระบบตำรานี้จึงเป็นเหมือนการวางรากฐานทางความคิดและกฎหมายที่ทำให้การล่าแม่มดแพร่หลายและรุนแรงในเวลาต่อมาแต่การล่าแม่มดไม่ได้เกิดจากความเชื่อทางศาสนาเพียงอย่างเดียวแต่หากเรามองลึกลงไปจะพบว่าบริบททางสังคมและเศรษฐกิจก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 14-15 ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ในหลาย ๆ ทางไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอย่างกาฬโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านรวมไปถึงความอดอยากภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้และยังมีสงครามที่ยืดเยื้อทั้งหมดนี้สร้างความตึงเครียดและความวิตกกังวลอย่างรุนแรงเมื่อผู้คนไม่สามารถหาคำอธิบายได้ด้วยเหตุผลหรือในทางวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่พัฒนาในเวลานั้นพวกเขาจึงหันไปมองคนผิดหรือแพ้รับบาปและแม่มดคือเป้าหมายที่ง่ายที่สุดหรือเมื่อเกิดความไม่พอใจกันเองในหมู่ชาวบ้านและเมื่อเกิดเรื่องร้ายๆต่างๆเช่นมีสัตว์เลี้ยงตายหรือผลผลิตเสียหายก็มักจะมีการกล่าวหาทันทีว่าแม่มดใช้เวทมนต์ในการสาปจึงทำให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นและในการกล่าวหาใครสักคนว่าเป็นแม่มดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อทางศาสนาเท่านั้นแต่มันเป็นกลไกทางสังคมที่ใช้จัดการกับความตึงเครียดและความขัดแย้งที่ฝังรากลึกในสังคมต่อมาในช่วงปีคศ 1580 ถึง 1630 เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งความบ้าคลั่งเป็นช่วงเวลาที่มีการประหารแม่มดมากที่สุดโดยเฉพาะในเยอรมันฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นมาจากหลายปัจจัยทั้งความขัดแย้งทางศาสนาหลังการปฏิรูปศาสนาความไม่มั่นคงทางการเมืองและการที่อำนาจรัฐกลางอ่อนแอจนศาลท้องถิ่นสามารถดำเนินการไต่สวนได้ตามอำเภอใจบางครั้งกระบวนการยุติธรรมก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดศัตรูส่วนตัวหรือกลุ่มคนที่เห็นต่างทางสังคมส่วนกระบวนการไต่สวนแม่มดในเวลานั้นเป็นอะไรที่โหดร้ายมากและไร้ซึ่งเหตุผลอย่างสิ้นเชิงหลักฐานที่ใช้ในการตัดสินเป็นอะไรที่เราในยุคนี้มองว่าเป็นสิ่งที่เหลวไหลเช่นหลักฐานทางวิญญาณที่พยานอ้างว่าเห็นวิญญาณของผู้ต้องสงสัยมาทำร้ายตนหรือจะเป็นการตรวจสอบร่างกายเพื่อหาปานหรือรอยที่เชื่อว่าเป็นเครื่องหมายของปีศาจหรือการทดสอบด้วยเวทมนต์โดยการโยนผู้ต้องสงสัยลงน้ำหากลอยขึ้นมาถือว่ามีความผิดแต่ถ้าจมน้ำตายกลับถูกนับว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และแน่นอนว่าการทรมานก็ถูกนำมาใช้ในการสอบสวนด้วยเช่นการดึงแขนขาจนข้อต่อหลุดการบดนิ้วหัวแม่มือ หรือการให้อดหลับอดนอนเป็นเวลาหลายวัน
วิธีการทรมานนี้ทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดยอมรับผิดถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ตามเพราะความเจ็บปวดบีบบังคับให้พวกเขาต้องสารภาพและบ่อยครั้งการที่รับสารภาพเหล่านี้ยังรวมไปถึงการซักทอดชื่อคนอื่นทำให้การล่าแม่มดขยายเป็นวงกว้างอย่างไรที่สิ้นสุดและหากเรามองไปที่คนที่ตกเป็นเหยื่อของการล่าแม่มดจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการอคติทางเพศและสถานะทางสังคมที่มีบทบาทสำคัญผู้ที่ถูกกล่าวหากว่า 80% เป็นผู้หญิงโดยเฉพาะหญิงชราคนยากจนหมอตำแยเพราะบทบาททางสังคมของผู้หญิงในเวลานั้นมักจะต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดได้ง่ายเช่นการทำคลอดดูแลเด็กทำอาหารหรือเลี้ยงสัตว์หากเกิดมีเด็กป่วยหรือเสียชีวิตนมที่ได้จากสัตว์เลี้ยงเสียหายหรือผลผลิตไม่ดีเลยทำให้ผู้หญิงเหล่านี้มักจะถูกตกเป็นเป้าหมายของการกล่าวหาได้อย่างง่ายดายการล่าแม่มดจึงไม่ใช่เพียงการกำจัดผู้ที่ถูกมองว่าเกี่ยวพันกับปีศาจแต่มันคือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในยุคนั้นสุดท้ายการล่าแม่มดก็เริ่มเสื่อมถอยลงในช่วงศตวรรษที่ 18 โดยการมาถึงของแนวคิดเหตุผลนิยมและวิทยาศาสตร์ที่เข้าสู่ยุครุ่งเรืองทำให้มีปัญญาชนและนักวิชาการเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเรื่องเวทมนต์และปีศาจมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อที่ล้าสมัยและไร้ซึ่งเหตุผลมีการปฏิรูปกฎหมายขึ้นมาใหม่ศาลเริ่มกำหนดให้ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนและมีความน่าเชื่อถือในการตัดสินคดีหลายประเทศออกกฎหมายยกเลิกการทรมานและบางประเทศถึงขั้นระบุว่าการอ้างตนเป็นแม่มดคือการหลอกลวงไม่ใช่อาชญากรรมที่ร้ายแรงอีกต่อไปบวกกับอำนาจรัฐกลางที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้ศาลท้องถิ่นไม่สามารถบิดเบือนกระบวนการได้อย่างง่ายดายเหมือนเดิมการล่าแม่มดจึงค่อยๆสิ้นสุดลงเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่าความหวาดกลัวความไร้ซึ่งเหตุผลและอคติบวกกับความเหลื่อมล้ำสามารถผลักดันให้สังคมเข้าสู่ความบ้าคลั่งได้การล่าแม่มดในยุคกลางคือเครื่องเตือนใจว่าหากเราไม่ใช้เหตุผลไม่ตั้งคำถามกับสิ่งที่ไม่มีหลักฐานและไม่ยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสและเป็นธรรมเราอาจจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสูญเสียเมื่อไหร่ก็ได้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยและอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ